ครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปเป็นคลิปแรกของผมนั่นก็คือการสอนฟาร์มเวลแบบว่ากูนะครับเป็นฝั่งของ CGG นะครับผมใส่หน้ากากก่อนเลยถ้าคุณเวลหนึ่งครับผมคุณมาตรงนี้แล้วครับผมมาตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็ผมเป็นจุดฟาร์มเวลหนึ่งไม่ต้องรับเควสนะครับไม่ต้องรับเควสนะครับให้คุณนั้นให้คุณลากมอนตีมอนแล้วก็ลากมอนมาตรงนี้ครับลากมาตรงนี้โอ้ยหนูเอ็งอย่าแย่งลากมาตรงนี้ก็ผมลากมาตรงนี้นะขึ้นมาตรงนี้ก็ผมขึ้นมาตรงนี้นะโอ้ยมันอาจจะทำให้ติดครับเพราะว่าบักวิธีนี้อาจจะทำให้ติดนี่ครับมันชอบทำให้ติดครับผมโอ้เสียเวลานี่ครับติดแล้วให้คุณนำมันมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับตีมันจนกว่าจะตายครับผมคุณฟาร์มแบบนี้จนเวล200ครับพอเวล200ปุ๊บก็ผมมาตรงนี้เลยครับผมมาตรงนี้นะตรงนี้ก็ผมตรงนี้ตามผมมานะครับตรงนี้ก็ผมตรงนี้นี่ครับจุดฟาร์มเวล200ขึ้นไปครับผมพูดเป็นเลย6%โอ้ยพาวเวอร์แบงค์กูเป็นไรประโยชน์ลักไฟตรงนี้เลยครับแล้วก็ตีพวกมอนตรงนี้ครับผมแนะนำอัพค่าดาบครับผมเลือดก็อัพได้แล้วแต่ผมแนะนำอัพน้อยครับพอตีตรงนี้จนถึงเวล500ครับพอเวล500ปุ๊บตามผมมาแล้วครับมาตรงนี้แล้วครับมันอยู่ใกล้ๆเองครับโอ้จะเลี้ยวทำไมไม่ค่อยชินแบบตามมาแล้วครับนี่ครับตามมาครับว่าตอนนี้นะครับเป็นที่ตีเวล500ขึ้นไปครับผมถ้าคุณเวลไปถึงบอสคุณไม่สามารถตีบอสเข้าได้ครับผมอันนี้ผมเป็นข้อที่ผมนั้นเกลียดที่สุดเลยครับตีตรงนี้นะครับผมตีบอสตรงนี้จนถึงเวล1,200ครับผมแล้วก็ตามผมมาครับผมตามผมมานะตามผมมาเลยครับผมหรือว่าคุณจะฆ่าตัวตายไปร้านกาแฟก็ได้ครับผมเพราะว่าแนะนำฆ่าตัวตายไปร้านกาแฟไว้กว่าครับผมขอใส่อาราตาก่อนนะครับผมวิ่งเร็วดีพอมาตรงนี้ปุ๊บก็ผมคุณเห็นตรงนั้นไหมมันเป็นคนใช่ไม่ใช่มันคือบอสคานิกิครับผมบอสคานิกิถามว่าโหดไหมโหดมากครับผมโหดจัดมาตีคุณไม่กี่ทีคุณก็ตายแต่ผมมีทิกครับผมให้คุณรอบอสคานิกิมาตรงนี้ครับผมตรงนี้เลยนะตรงนี้ครับตรงนี้แล้วก็เปิดอาวุธแล้วก็ตีมันเลยครับผมตีมันจนกว่ามันจะตายครับผมพอมันตายคุณจะได้เวลพวกค่าสีพวกเงินมาพอได้มาเสร็จกับฟาร์มตัวนี้จนถึงเวล2,000เลยครับผมพอเวล2,000เสร็จใช่ไหมคุณพอเวล2,000เสร็จคุณก็ฆ่าตัวตายครับผมฆ่าตัวตายแล้วก็มาเกิดตรงนี้แล้วก็อันนี้คือคลิปแรกนะอยากดังแบบคนอื่นเขาบ้างอ่ะมีคนมาตีผมไม่เป็นไรมันอยู่แล้วอันนี้คือแบบเควสย่อมครับผมไม่ต้องรับเควสหรอกมาเสียเวลาครับผมถ้าคุณอยากแล้วก็รับได้ครับผมนี่คือที่ฟาร์มเวล2,000ครับผมให้คุณมาตรงนี้เลยนะแล้วก็ตีพวกมอนพวกนี้ครับแต่ผมแนะนำตีพวกมอนตรงแถวๆนี้จะดีกว่าครับผมมอนแถวๆนี้ครับผมนี่เลยนะมีคนมาตีแต่มันน่าจะวิว1,000ขึ้นไปมาตีผมไม่เข้าหรอกตีมอนพวกนี้นะครับมันเยอะดีมันเลยรับเควสได้ง่ายนะครับทำเควสได้ง่ายมันไวด้วยนะถ้าคุณเวล2,000ฟาร์มจนถึงเวล2,500กับพอคุณเวล2,500นี่คุณมาตีมันจะมีบอสเอโตะเกิดครับผมมีทิกผมมีทิกนะผมทิกที่โกงสัสเลยครับผมทิกแบบโคตรเลยอะคุณลากเอโตะมาตรงนี้นั่นไงเจอเอโตะแล้วนะมีคนทำที่มือผมด้วยนั่นแหละครับให้ทำที่มืองั้นเลยครับวิธีตีเอโตะแบบไม่ต้องเสียเลือดเลยครับลากมันมาตรงตึก 4G แล้วก็ตีมันอย่างน่าสงสารครับผมฟาร์มจุดนี้ถึงเวล4,000เลยครับเอ้าพี่เราเควสด้วย3,000เราไม่ต้องไปฟาร์มครับผมฟาร์มเควสด้วย2,000กับตีเอโตะครับนั่นนะตรงนั้นนะมันเกิดตรงนู้นเลยครับ
แล้วคุณก็จะเวล4,000ครับผม คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเลยเสื้ออาวุธแต่ผมคลิปหน้าผมจะมาแบบแนะนำอาวุธ พวกอาวุธ PVP หรือว่าพวกอาวุธฟาร์มดีๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเอาสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย